อยากถามคุณนกต่อเลยนะคะว่าหลายกิจกรรมหลายโครงการหลายการอบรมเนี่ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของปัจจัยแทรกแซงต่างๆนะคะสถานการณ์ทางสังคมเศรษฐกิจทุกอย่างนะคะล้วนแล้วแต่มีผลที่ทำให้เกิดผลกระทบกับกิจกรรมที่ทาง FN Educon ดำเนินการอยู่อย่างเช่นแบบภัยพิบัติอะไรเงี้ยใช่ไหมคะการเดินทางการจราจรรวมไปถึงการเมืองเศรษฐกิจความเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ช่วงที่ผ่านมาเราเผชิญกันกับในเรื่องของโรคระบาดใช่ไหมคะในช่วงโควิดฉะนั้นมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะมากจากสถานการณ์ที่พูดไปข้างต้นเนี่ยค่ะทาง FN Educon เนี่ยค่ะมีวิธีการในการที่จะแก้ไขหรือแนวทางในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะในช่วงของการไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยการอบรมหรือกิจกรรมต่างๆของ FN Educon ค่ะค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าบริษัทของเราตั้งขึ้นในช่วงโควิดเลยค่ะเราตั้งขึ้นตอนที่โควิดกำลังระบาดหนักเลยค่ะทีนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมรับมือเนาะตอนนั้นเนี่ยแทบทุกองค์กรเลยก็คือเราลงพื้นที่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยเงื่อนไขเนาะด้วยเงื่อนไขที่เขาจำเป็นจะต้องจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยเขาก็ติดต่อเรามานะคะเขาก็ถามเราเหมือนกันว่ามีมาตรการรับมือยังไงบ้างข้อแรกก็คือเราเนี่ยจะค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญเนาะในเรื่องของการเก็บข้อมูลออนไลน์นะคะก็คือแต่อันนี้เนี่ยจะอยู่บนเงื่อนไขที่ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีทักษะในระดับหนึ่งในการที่จะเป็นคนให้ข้อมูลของเราเนาะยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยทำงานให้กับองค์กรหนึ่งแล้วเป็นองค์กรที่มีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มชาวไร่ที่อยู่ในภาคการเกษตรเนาะแล้วทีนี้กลุ่มชาวไร่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการกรอกแบบสอบถามออนไลน์แบบนี้นะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องโทรศัพท์ไปคุยคือตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจบริบทในสังคมในต่างจังหวัดด้วยเนาะบางทีกลุ่มชาวไร่เองเนี่ยบางทีไปทำงานที่ไร่เนาะอาจจะเอามือถือไม่ได้เอามือถือติดไปบางทีก็อาจจะเอาฝากไว้ที่คนที่บ้านนะคะซึ่งแล้วถ้าสมมติว่าเขายังทำงานอยู่เนี่ยเราโทรไปคุยกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้ละเหมือนกับว่าไปเบียดบังเวลางานเขาเนาะเราก็จะต้องโทรไปทำนัดก่อนอาจจะโทรทำนัดกับทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นภรรยาของชาวไร่ท่านนั้นนะคะว่าเดี๋ยวช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าช่วงเวลาที่ชาวไร่ท่านนั้นเนี่ยว่างจากงานแล้วเนี่ยเราขออนุญาตโทรไปคุยใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีก็จะแจ้งท่านแบบนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านไหนมีความเชี่ยวชาญหรือว่าสามารถที่จะกรอกแบบสอบถามออนไลน์ได้อันนี้เราก็ทำให้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือพอตอนที่โรคระบาดเริ่มที่จะบรรเทาเบาบางลงนะคะเราลงพื้นที่ไปได้ในบางพื้นที่เนาะเราก็จะมีมาตรการเลยว่านักวิจัยของเราทุกคนเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็จะต้องมีการตรวจโควิดทุกเช้านะคะแล้วก็จะต้องมีมาตรการอย่างเช่นถ้าอย่างเราทำการสนทนากลุ่มทำโฟกัสกลุ่มเนาะจะต้องอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งนะคะคือเป็นพื้นที่เปิดโล่งแต่เป็นพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวกับกลุ่มผู้ให้ข้อมูลด้วยแบบนี้นะคะก็เราจะมีการลงพื้นที่เพื่อจะไปจัดโลเคชั่นก่อนไปจัดสถานที่ก่อนแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้รู้สึกมั่นใจเวลามาเข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยจะไม่เอาโรคไปติดคนที่บ้านด้วยแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็เข้าใจเนาะแม้ว่าหลายๆคนจะได้รับวัคซีนแล้วนะคะแต่ว่าถ้าพอบางทีเราลงไปในชุมชนที่เขายังมีความกังวลกันอยู่เนี่ยเราก็ยังต้องใช้มาตรการนี้อยู่เช่นกันค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะที่การดำเนินการของ FN Educon ก็อยู่ในช่วงของโรคระบาดนะคะแล้วก็มีวิธีการรับมือแล้วก็การแก้ไขปัญหาในช่วงสถานการณ์นั้นนะคะ